เคยสงสัยไหมครับทำไมนักบินไม่พูดว่าตอนนี้เราบินที่ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่กลับพูดว่าบินที่มัค 0.8 ฟังดูเหมือนรหัสสายลับเจมส์บอนด์ยังไงไม่รู้ จริงด้วยค่ะ แล้วมาร์กมันคืออะไรเหรอคะ ตัวเลขดูเท่ดี แต่ทำไมต้องวัดแบบนั้น เพราะหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือน็อตที่เราใช้กันมันหลอกตานักบินได้ครับ ยิ่งบินสูงยิ่งอันตราย หลอกตายังไงคะ ความเร็วก็ความเร็วสิ ไม่เสมอไปครับ สมมุติเราบินอยู่ที่ความสูง 35,000 ฟุตหน้าปัดที่วัดแรงปะทะของอากาศ หรือที่เรียกว่า IAS Indicated Airspeed มันอาจโชว์แค่ 250 นอตประมาณ 460 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง แต่ความเร็วจริงของเครื่องบินหรือ TAS True Airspeed น่ะพุ่งไปถึง 430 นอตหรือเกือบ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวนะ ตัวเลขต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะคะ แล้วนักบินจะเชื่ออันไหนดีล่ะ นั่นแหละครับปัญหาใหญ่ของการบินยุคแรกเลย เพราะพออากาศเบาบางแรงปะทะก็น้อยลงนับปัดเลยหลอกว่าเราบินช้า ทั้งที่จริงแล้วกำลังเข้าใกล้ขีดจำกัดที่อันตรายมาก สิ่งที่เรียกว่ากำแพงเสียง Sound Barrier โอ้โห นี่ถ้ามองแต่หน้าปัดก็มีสิทธิ์เข้าชนกำแพงเสียงแบบไม่รู้ตัวเลยสิคะ ใช่ครับ และที่สำคัญความเร็วเสียงมันไม่ได้คงที่ด้วยนะครับ ฮะ หนูเคยท่องตอนเรียนว่าเสียงเดินทางประมาณ 340 เมตรต่อวินาที หรือ 1,225 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ใช่หรอคะ อันนั้นถูกแต่เฉพาะที่ระดับน้ำทะเลและอุณหภูมิ 15 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ เพราะความเร็วเสียงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของอากาศล้วนๆ ยิ่งสูงอากาศยิ่งเย็นเสียงก็ช้าลง เช่น ที่ระดับน้ำทะเลเสียงเดินทาง 1,225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ที่สูง 36,000 ฟุต อุณหภูมิ-56 องศา เสียงจะเหลือแค่ 1,060 กิโลเมตร แปลว่ากำแพงเสียงมันเลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เวลาบินสูงขึ้น ถูกต้องเลยครับ พอบินสูงความเร็วจริงของเครื่องเพิ่มขึ้น แต่ขีดจำกัดของเสียงกลับลดลง นั่นแหละเลขมักจึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ แล้วตอนเข้าใกล้มาร์คหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นคะ ถึงได้อันตรายขนาดนั้น ลองนึกภาพอากาศรอบเครื่องบินเหมือนน้ำครับ ตอนเราว่ายน้ำช้าๆ น้ำก็หลบทางให้เราได้ แต่ถ้าเราพุ่งแรงเกินไป น้ำจะต้านเราใช่ไหมครับ อากาศก็เหมือนกันครับ พอเร็วถึงระดับหนึ่งมันหลบไม่ทัน แล้วเกิดการอัดตัว แล้วพออัดตัวจะเป็นยังไงต่อคะ มันจะเกิดคลื่นกระแทกหรือช็อคเวฟครับ คลื่นนี้คือกำแพงล่องหนของฟิสิกส์เลย พออากาศเร็วกว่าเสียงบางส่วนบนปีก แล้วชนกับอากาศช้ากว่าเสียง มันจะปังขึ้นมาทันที เหมือนเสียงระเบิดที่ดังจากเครื่องบินความเร็วเหนือเสียงใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ นั่นเรียกว่าโซนิกบูม และถ้าเกิดคลื่นกระแทกผิดจุดขึ้นบนปีก จะทำให้แรงยกเปลี่ยนตำแหน่งทันที จนเครื่องบินหัวทิ่มลง นี่คือสิ่งที่นักบินเรียกว่า Much Tuck ฝันร้ายของยุคก่อนเลยครับ แล้วใครเป็นคนแรกที่ทะลุกำแพงเสียงได้คะ ชื่อของเขาคือชักเยเกอร์นักบินทดสอบชาวอเมริกัน ในวันที่ 14 ตุลาคม 1947 เขาขับเครื่องเบล X1 ทะลุความเร็วเสียงที่มัค 1.06 ได้สำเร็จครับ ตอนนั้นทั้งโลกเฮกันเลยครับ เพราะมันพิสูจน์ว่ากำแพงเสียงที่หลายคนคิดว่าไม่มีวันผ่านได้ จริงๆ แล้วมันคือปัญหาวิศวกรรมไม่ใช่เวทมนต์ สุดยอดมาก แล้วเขาทำยังไงถึงบินผ่านได้คะ เขาไม่ได้ใช้พลังกล้ามครับ แต่ใช้พลังการออกแบบ วิศวกรเจอทางแก้2 อย่างใหญ่ๆ ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์การบินไปตลอดกาล 1. ปีกแบบลู่ไปข้างหลังทำให้ลงที่ชนปีกจริงๆ รู้สึกเหมือนชนช้าลง ช่วยให้เครื่องทนใกล้มาร์ค 1 ได้ โดยไม่เกิดคลื่นกระแทกเร็วเกินไป 2. กฎแห่งพื้นที่ เวลาปีกงอกออกมาทำให้พื้นที่หน้าตัดเพิ่ม วิศวกรเลยบีบลำตัวให้คอดเข้า กลายเป็นทรงขวดโค้กที่เราคุ้นตาในเครื่องบินรบยุคนั้น พอทำแบบนี้แรงต้านก็ลดลงอย่างมหาศาล โอ้โห แค่ให้เครื่องมีเอวนิดเดียวก็ทะลุเสียงได้เลยเหรอคะ
จริงครับ เครื่อง F102A ที่ใช้ทรงขวดโค้กเนี่ยแหละ บินทะลุมาร์ค 1.2 ได้สบายๆ ทั้งที่รุ่นก่อนหน้าบินยังไงก็ไม่ผ่าน แล้วถ้าบินเร็วกว่านั้นล่ะคะ อย่างมัก2หรือมัก3ตรงนั้นคือดินแดนของซูเปอร์โซนิกและไฮเปอร์โซนิกแล้วครับซูเปอร์โซนิกคือเร็วกว่าเสียงมาร์ค 1-5 ไฮเปอร์โซนิกคือเร็วกว่าเสียงมากๆมาร์ค 5 ขึ้นไปพอถึงระดับนั้นปัญหาใหม่คือความร้อนจากแรงเสียดสีของอากาศอย่าง SR-71 Blackbird ที่บินได้มาร์ค 3 กว่าอุณหภูมิผิวเครื่องสูงถึง 600 องศาจนตัวเครื่องขยายออกหลายเซนพอจอดเฉยๆน้ำมันยังรั่วซึมเพราะถังถูกออกแบบให้แน่นเฉพาะตอนขยายตัวกลางอากาศ โอ้โห แล้วพวกกระสวยอวกาศนี่ต้องรับความร้อนขนาดไหนคะ กระสวยอวกาศตอนกลับโลกวิ่งที่มาร์ค 25 เลยครับ ถ้าไม่มีแผ่นกระเบื้องเซรามิกกันความร้อน ยานทั้งลำจะละลายภายในไม่กี่วินาที แล้วตอนนี้มีอะไรใหม่ๆในโลกของมาร์ชไหมคะ แน่นอนครับ ตอนนี้ NASA กำลังพัฒนาเครื่องบินที่ชื่อว่า X-59 QSST ซึ่งออกแบบให้บินเหนือเสียงได้แบบเงียบ แทนที่จะได้ยินเสียงปังแบบโซนิกบูมจะเหลือแค่ตุบเบาๆ เรียกว่าโซนิกทัมป์เป้าหมายคือทำให้เที่ยวบินพาณิชย์เหนือเสียงกลับมาอีกครั้ง โดยไม่รบกวนคนบนพื้นดินครับ สุดท้ายอยากรู้ค่ะ ว่าตอนนี้นักบินเขายังใช้เลขมาร์ชอยู่ไหมคะ ใช้ทุกวันเลยครับ ตอนบินขึ้นใหม่ๆ เขาจะควบคุมด้วยความเร็วน็อตพอขึ้นถึงประมาณ 30,000 ฟุต เขาจะเปลี่ยนโหมดทันที กลายเป็นบินแบบคงค่ามาร์คเช่นมาร์ค 0.80 ตลอดทาง แบบนี้จะช่วยให้รู้แน่นอนว่าเครื่องบินแต่ละลำอยู่ห่างจากขีดจำกัดเสียงเท่ากันหมด แม้จะอยู่ในอุณหภูมิหรือความสูงต่างกันตาม แล้วตอนเข้าใจแล้วค่ะ เลขมาร์กไม่ได้แค่เท่แต่คือภาษาสากลของการบินความเร็วสูงเลยใช่ไหมคะ พูดได้เลยครับว่าเลขมาร์คคือกุญแจที่แปลงความฝันการบินให้กลายเป็นจริง และเปิดประตูสู่ยุคที่มนุษย์สามารถแหวกเสียงได้อย่างปลอดภัย ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ก่อนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิด จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป